ลองจินตนาการดูนะครับว่าร่างกายของเราคือเมืองที่วุ่นวายเมืองหนึ่งมีถนนหนทางสายหลักที่เต็มไปด้วยรถบรรทุกสีแดงคอยขนส่งออกซิเจนไปเลี้ยงทุกบ้านเรือนและมีท่อส่งน้ำขนาดใหญ่ที่รักษาความดันให้คงที่เพื่อให้ทุกอย่างไหลเวียนได้สะดวกวันหนึ่งอยู่ๆก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้รถบรรทุกเหล่านั้นหายไปเกือบ 10% พร้อมๆกับปริมาณน้ำในท่อที่หวบลงทันทีนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในนาทีที่คุณลุกออกจากเตียงบริจาคเลือดครับหลายคนอาจจะเคยรู้สึกหน้ามืดเบาๆหลังจากที่พยาบาลถอนเข็มออกและให้เรานอนพักต่ออีกสักครู่คำถามที่น่าสนใจคือในช่วงเวลาไม่กี่นาทีนั้นร่างกายของเรากำลังโกลาหลแค่ไหนและมันจัดการกับช่องว่างที่หายไปเกือบครึ่งลิตรได้อย่างไรโดยที่เราไม่เป็นอันตรายความจริงที่น่าทึ่งอย่างแรกคือร่างกายเรามีระบบที่เรียกว่าเซ็นเซอร์ตรวจวัดความดันเลือดหรือที่ภาษาหมอเรียกว่าบาโรรีเซปเตอร์ครับเซ็นเซอร์พวกนี้ติดตั้งอยู่ตรงหลอดเลือดแดงใหญ่ใกล้ๆหัวใจและที่คอของเราทันทีที่เลือดถูกดึงออกไปปริมาณเลือดที่ไหลผ่านจุดเหล่านี้จะน้อยลงความดันก็จะลดลงตามไปด้วยเจ้าเซ็นเซอร์พวกนี้จะส่งสัญญาณเตือนภัยสายตรงไปยังสมองส่วนกลางทันทีว่าเฮ้ยตอนนี้ความดันตกแล้วนะช่วยทำอะไรสักอย่างทีคำสั่งแรกที่สมองสั่งการลงมาคือการปรับแต่งระบบท่อส่งน้ำครับร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนบางชนิดที่ไปสั่งให้หลอดเลือดส่วนปลายโดยเฉพาะที่ผิวหนังและกล้ามเนื้อบีบตัวให้เล็กลงเพื่อที่จะรีดเลือดที่เหลืออยู่ให้พุ่งตรงไปเลี้ยงอวัยวะที่สำคัญที่สุดอย่างสมองและหัวใจก่อนนี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนหลังบริจาคเลือดเสร็จใหม่ๆผิวถึงดูซีดลงหรือรู้สึกเย็นที่ปลายนิ้วเพราะร่างกายกำลังทำภารกิจกู้ชีพเบื้องต้นด้วยการดึงทรัพยากรไปใช้ในจุดที่วิกฤตที่สุดนั่นเองครับแต่การบีบหลอดเลือดอย่างเดียวมันแก้ปัญหาได้ไม่นานหรอกครับเพราะสิ่งที่หายไปจริงๆคือของเหลวที่เรียกว่าพลาสมาซึ่งเป็นน้ำใสๆที่โอบอุ้มเม็ดเลือดไว้ร่างกายเราฉลาดมากครับมันมีแหล่งน้ำสำรองซ่อนอยู่ตามช่องว่างระหว่างเซลล์และในเนื้อเยื่อต่างๆทันทีที่ความดันในหลอดเลือดต่ำลงน้ำจากช่องว่างเหล่านี้จะค่อยๆซึมกลับเข้ามาในกระแสเลือดเพื่อเติมเต็มปริมาตรที่หายไปเปรียบเหมือนกับการดึงน้ำจากอ่างเก็บน้ำย่อยๆเข้าสู่คลองสายหลักเพื่อให้เรือยังคงลอยลำและเดินทางไปต่อได้กระบวนการดึงน้ำกลับเข้ากระแสเลือดนี้เกิดขึ้นค่อนข้างเร็วมากครับภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังจากการบริจาคปริมาณของเหลวในร่างกายจะเริ่มกลับมาใกล้เคียงระดับปกตินั่นคือเหตุผลที่พี่ๆพยาบาลมักจะย้ำนักย้ำหนาว่าหลังบริจาคเสร็จแล้วให้ดื่มน้ำเยอะๆและนั่งพักทานขนมหวานๆเพราะน้ำที่เราดื่มเข้าไปจะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้เร็วขึ้นช่วยให้ระบบความดันกลับมาเสถียรได้ไวขึ้นนั่นเองครับอย่างไรก็ตามแม้ว่าปริมาณน้ำหรือปริมาตรเลือดของเราจะเริ่มเต็มท่อเหมือนเดิมแล้วแต่คุณภาพของเลือดก็กลับไม่เหมือนเดิมครับเพราะสิ่งที่หายไปและเรียกกลับมาไม่ได้ง่ายๆเหมือนน้ำก็คือเหล่ารถบรรทุกสีแดงหรือเม็ดเลือดแดงตอนนี้เลือดของคุณจะเริ่มเจือจางลงเพราะมีน้ำมาเติมเยอะแต่มีเซลล์เม็ดเลือดน้อยลงกว่าเดิมเมื่อเลือดเจือจางลงความสามารถในการขนส่งออกซิเจนก็จะลดลงชั่วคราวนี่แหละครับคือสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมในช่วง24ชั่วโมงแรกเราถึงไม่ควรไปออกกำลังกายหนักๆหรือไปยกของหนักๆเพราะร่างกายในตอนนี้เปรียบเสมือนระบบขนส่งที่มีรถวิ่งน้อยลงถ้าเราฝืนไปใช้งานหนักบ้านเรือนหรือกล้ามเนื้อต่างๆก็จะได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอจนเกิดอาการหน้ามืดหรือเป็นลมเอาได้ง่ายๆสิ่งที่น่าทึ่งต่อไปคือร่างกายรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้รถบรรทุกหายไปกี่คันและมันมีวิธีไหนที่จะไปปลุกโรงงานผลิตให้เริ่มปั๊มเม็ดเลือดใหม่ขึ้นมาทดแทนในปริมาณที่พอดีไม่มากเกินไปจนเลือดหนืดและไม่น้อยเกินไปจนร่างกายอ่อนแอกลไกการสื่อสารที่ซับซ้อนนี้ไม่ได้เริ่มที่หัวใจแต่มันไปเริ่มที่อวัยวะที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงอย่างไตครับลองคิดดูนะครับว่าถ้าคุณเป็นผู้ดูแลระบบที่ต้องคอยเช็คว่าออกซิเจนในร่างกายพอไหมคุณจะเช็คจากตรงไหนถึงจะแม่นยำที่สุดและทำไมร่างกายถึงต้องรอเวลาหลายสัปดาห์กว่าที่ทุกอย่างจะกลับมาสมบูรณ์ 100% เหมือนเดิมทั้งที่น้ำในเลือดเราเติมได้ภายในวันเดียวพอน้ำในระบบเริ่มกลับมาเต็มปริมาตรแต่เซลล์เม็ดเลือดแดงที่ทำหน้าที่ส่งออกซิเจนยังหายไปเกือบ 10% ร่างกายจะเริ่มเข้าสู่เฟสที่ 2 ของการกู้คืนครับเฟสนี้จะไม่มีความโกลาหลเหมือนนาทีแรกๆแต่มันเป็นกระบวนการทางชีวเคมีที่เงียบเชียบและแม่นยำอย่างเหลือเชื่อพระเอกของงานนี้คือไตครับหลายคนอาจจะคิดว่าไตมีหน้าที่แค่กรองของเสียหรือผลิตปัสสาวะแต่จริงๆแล้วไตทำหน้าที่เป็นเหมือน
เครื่องวัดระดับออกซิเจนที่แม่นยำที่สุดของร่างกายด้วยเมื่อเลือดที่เจือจางไหลผ่านไตเซลล์พิเศษในไตจะตรวจพบทันทีว่าปริมาณออกซิเจนที่ได้รับมันลดลงนะแม้ความดันจะปกติแล้วก็ตามทันทีที่ไตจับสัญญาณความผิดปกตินี้ได้มันจะเริ่มทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้จัดการโรงงานที่กดปุ่มส่งสัญญาณวิทยุฉุกเฉินครับไตจะหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าอิริโทรโพอีตินหรือที่เรียกสั้นๆว่า EPO เข้าสู่กระแสเลือดเจ้าฮอร์โมนตัวนี้เปรียบเสมือนใบสั่งงานด่วนที่ส่งตรงไปยังไขกระดูกซึ่งเป็นโรงงานผลิตเม็ดเลือดแดงที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายเราโดยเฉพาะที่กระดูกสะโพกและกระดูกหน้าอกเมื่อไขกระดูกได้รับสัญญาณจากฮอร์โมน EPO มันจะเริ่มเปลี่ยนโหมดจากการทำงานปกติเป็นโหมดเร่งด่วนทันทีครับปกติแล้วไขกระดูกเราจะผลิตเม็ดเลือดแดงออกมาเรื่อยๆเพื่อทดแทนเซลล์ที่หมดอายุตามธรรมชาติอยู่แล้วแต่เมื่อมีการกระตุ้นจาก EPO หลังการบริจาคเลือดไขกระดูกสามารถเร่งกำลังการผลิตได้มากกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลยครับแต่นี่แหละคือจุดที่น่าสนใจการจะสร้างรถบรรทุกสีแดงคันใหม่ขึ้นมาได้ไขกระดูกต้องการวัตถุดิบครับและวัตถุดิบที่สำคัญที่สุดก็คือธาตุเหล็กธาตุเหล็กเปรียบเสมือนส่วนประกอบหลักในการสร้างฮีโมโกลบินซึ่งเป็นโปรตีนในเม็ดเลือดแดงที่ทำหน้าที่จับกับออกซิเจนถ้าไม่มีธาตุเหล็กรถบรรทุกที่ผลิตออกมาก็จะไม่มีกระบะสำหรับใส่ของหรือก็คือเป็นเม็ดเลือดแดงที่ไร้ประสิทธิภาพนั่นเองนั่นคือเหตุผลที่ทำไมหลังจากบริจาคเลือดเสร็จพยาบาลถึงต้องส่งถุงยาเม็ดสีแดงๆหรือสีน้ำตาลมาให้เราทานซึ่งก็คือธาตุเหล็กเสริมเพราะในชีวิตประจำวันร่างกายเราได้รับธาตุเหล็กจากการกินอาหารในปริมาณที่จำกัดมากเพียงพอแค่การซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเล็กน้อยแต่สำหรับการสร้างเม็ดเลือดแดงชุดใหญ่เพื่อทดแทนที่หายไปเกือบครึ่งลิตรร่างกายต้องการธาตุเหล็กจำนวนมากทันทีครับกระบวนการสร้างเม็ดเลือดใหม่นี้ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนนะครับเซลล์เม็ดเลือดแดง1เซลล์ต้องใช้เวลาฟักตัวและพัฒนาในไขกระดูกประมาณ 5-7 วันก่อนที่จะถูกปล่อยออกมาวิ่งในกระแสเลือดได้จริงๆและกว่าที่ระดับเม็ดเลือดแดงจะกลับมาสูงเท่าเดิมเหมือนก่อนบริจาคเลือดร่างกายอาจต้องใช้เวลาเฉลี่ยประมาณ 4-8 สัปดาห์เลยทีเดียวในระหว่างสัปดาห์แรกๆหลังจากบริจาคเลือดคุณอาจจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในร่างกายเช่นถ้านำเลือดไปตรวจในช่วงนี้จะพบเซลล์เม็ดเลือดแดงตัวอ่อนที่เรียกว่าเรติคูโลไซต์ในปริมาณที่สูงกว่าปกติมากเจ้าเซลล์ตัวอ่อนพวกนี้คือหลักฐานที่มีชีวิตว่าร่างกายของคุณกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อกู้คืนระบบขนส่งให้กลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมแต่มีเรื่องหนึ่งที่หลายคนมักจะกังวลและเข้าใจผิดกันบ่อยครับคือเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันหลายคนกลัวว่าการบริจาคเลือดจะทำให้เม็ดเลือดขาวที่คอยสู้กับเชื้อโรคหายไปด้วยและทำให้เราป่วยง่ายขึ้นในวันถัดมาความจริงคือแม้เม็ดเลือดขาวและเกล็ดเลือดจะหายไปพร้อมกับการบริจาคด้วยส่วนหนึ่งแต่ร่างกายมีระบบจัดการที่ต่างออกไปครับเม็ดเลือดขาวและเกล็ดเลือดจะถูกสร้างขึ้นใหม่และกลับสู่ระดับปกติได้เร็วมากโดยใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองดังนั้นความกังวลที่ว่าบริจาคเลือดแล้วภูมิจะตกยาวนานนั้นจึงไม่เป็นความจริงตามหลักการแพทย์ครับสิ่งที่น่าคิดต่อมาคือเมื่อร่างกายเราถูกกระตุ้นให้สร้างเลือดใหม่บ่อยๆทุก3 เดือนตามรอบของการบริจาคมันจะส่งผลดีหรือผลเสียต่อระบบการทำงานระยะยาวกันแน่การที่โรงงานไขกระดูกถูกปลุกให้ตื่นตัวอยู่เสมอมันเหมือนการล้างระบบหรือเป็นการฝืนร่างกายกันแน่แล้วทำไมบางคนถึงบอกว่าหลังบริจาคเลือดแล้วรู้สึกสดชื่นผิวพรรณดูเปล่งปลั่งขึ้นมันเป็นเรื่องของความรู้สึกหรือมีวิทยาศาสตร์ซ่อนอยู่หลังความเชื่อนั้นจริงๆมาถึงพาร์ทสุดท้ายที่เราจะมาไขความลับกันครับว่าหลังจากการกู้คืนระบบเสร็จสิ้นแล้วร่างกายของเราจะได้กำไรหรือขาดทุนจากการบริจาคเลือดครั้งนี้กันแน่มีคำกล่าวที่ว่าการบริจาคเลือดคือการเปลี่ยนถ่ายเลือดใหม่ให้ตัวเองคำนี้มีน้ำหนักในเชิงวิทยาศาสตร์มากพอสมควรเลยครับลองนึกภาพตามนะครับเม็ดเลือดแดงในร่างกายเรามีอายุไขประมาณ120 วันเมื่อมันเก่าลงมันก็จะเริ่มแข็งตัวไม่ยืดหยุ่นและขนส่งออกซิเจนได้ไม่ดีเท่าเดิมปกติร่างกายจะกำจัดเซลล์เก่าเหล่านี้ที่ม้ามแต่เมื่อเราบริจาค
ากเลือดออกไปร่างกายจะถูกบังคับให้เคลียร์พื้นที่และกระตุ้นให้สร้างเซลล์ใหม่ที่สดใสและยืดหยุ่นกว่าเดิมออกมาวิ่งในระบบแทนเซลล์เม็ดเลือดแดงที่ใหม่กว่าจะมีความสามารถในการจับออกซิเจนได้ดีกว่าและไหลเวียนผ่านหลอดเลือดฝอยขนาดเล็กได้ง่ายกว่านี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายคนถึงรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นหลังจากที่ร่างกายฟื้นตัวจากการบริจาคเลือดเสร็จสมบูรณ์แล้วนอกจากเรื่องของเซลล์ใหม่แล้วอีกประเด็นที่น่าสนใจมากคือเรื่องของปริมาณธาตุเหล็กสะสมในร่างกายครับสำหรับบางคนโดยเฉพาะผู้ชายหรือผู้หญิงในวัยหมดประจำเดือนร่างกายมักจะมีโอกาสสะสมธาตุเหล็กไว้มากเกินความจำเป็นธาตุเหล็กที่มากเกินไปนี้อาจจะไปจับตามอวัยวะต่างๆและทำปฏิกิริยาจนเกิดอนุมูลอิสระซึ่งอาจส่งผลเสียต่อหลอดเลือดและหัวใจในระยะยาวได้การบริจาคเลือดจึงเหมือนกับระบายธาตุเหล็กส่วนเกินออกไปอย่างเป็นธรรมชาติช่วยให้ระบบการจัดการแร่ธาตุในร่างกายมีความสมดุลมากขึ้นมีงานวิจัยบางชิ้นชี้ให้เห็นว่าผู้ที่บริจาคเลือดเป็นประจำอาจมีความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจลดลงเนื่องจากการที่เลือดไม่หนืดจนเกินไปและมีการหมุนเวียนของธาตุเหล็กที่ดีนั่นเองครับอย่างไรก็ตามแม้ร่างกายจะมีกลไกที่มหัศจรรย์ขนาดไหนแต่ความเข้าใจผิดเรื่องร่างกายจะอ่อนแอหลังบริจาคเลือดหรือบริจาคแล้วจะทำให้อ้วนก็ยังคงมีอยู่ครับเรามาเคลียร์กันตรงนี้เลยครับว่าการบริจาคเลือดไม่ได้ส่งผลต่อการเผาผลาญในลักษณะที่จะทำให้อ้วนขึ้นได้เลยแต่เหตุผลที่บางคนน้ำหนักขึ้นอาจเป็นเพราะการให้รางวัลตัวเองหลังบริจาคที่มากเกินไปหรือความรู้สึกที่ว่าฉันเสียเลือดไปนะต้องกินชดเชยเยอะๆซึ่งจริงๆแล้วร่างกายต้องการเพียงแค่อาหารที่มีประโยชน์และน้ำที่เพียงพอในช่วงฟื้นตัวเท่านั้นเองครับส่วนเรื่องความอ่อนแออย่างที่เราคุยกันไปว่าในช่วงแรกคือการปรับตัวของระบบน้ำและออกซิเจนแต่เมื่อผ่านไป 1-2 วันระบบทุกอย่างจะกลับมาเกือบปกติและหลังจากผ่านไป2สัปดาห์ประสิทธิภาพการส่งออกซิเจนของคุณจะกลับมาเต็มเปี่ยมอีกครั้งพร้อมกับเซลล์รุ่นใหม่ที่พร้อมทำงานหนักกว่าเดิมดังนั้นในระยะยาวการบริจาคเลือดจึงเป็นการฝึกฝนให้ไขกระดูกและระบบสั่งการฮอร์โมนของร่างกายมีความตื่นตัวและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอยู่เสมอครับสรุปแล้วทุกครั้งที่คุณตัดสินใจเยื่องแขนให้พยาบาลเจาะเลือดร่างกายของคุณไม่ได้แค่กำลังทำทานด้วยการแบ่งปันชีวิตให้คนอื่นเท่านั้นแต่มันคือการเริ่มต้นโปรเจกต์ซ่อมบำรุงครั้งใหญ่ภายในตัวเองตั้งแต่การปรับสมดุลความดันในวินาทีแรกการสั่งการจากไตไปสู่ไขกระดูกจนถึงการผลิตเซลล์รุ่นใหม่ที่สดชื่นออกมาวิ่งทั่วร่างกายกระบวนการทั้งหมดนี้คือเครื่องพิสูจน์ว่าร่างกายมนุษย์ถูกออกแบบมาให้เป็นผู้ให้ได้อย่างน่าทึ่งและปลอดภัยที่สุดครับถ้าคุณชอบการค่อยๆไขรหัสสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายแบบเข้าใจง่ายและอยากเข้าใจกลไกมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่ในตัวเราแบบนี้ฝากกดติดตามช่องไขรหัสร่างมนุษย์ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ร่วมเดินทางสำรวจความลับของร่างกายไปด้วยกันหรือหากใครมีประสบการณ์หลังบริจาคเลือดแล้วรู้สึกอย่างไรหรืออยากให้ผมไขความลับในหัวข้อไหนต่อคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยครับ